เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับตีนครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับซึ่งผมจะสอนสร้างพลังขึ้นเต่านะครับไปดูกันเป็นไงให้นำ TNT ไฟแช็กแล้วก็บล็อกดินนะครับวางไว้1บล็อกแล้วก็จุดไฟนะครับจุดไปเดี๋ยวผิดให้จุดไว้อย่างนี้ครับแล้วก็ใช้มอด MC Master กดเข้าไปที่ลูกพิกแอคครับเปิดอันนี้ก็เขียนตัวเลขเช่น60นะจะไฟหายเราต้องรีบทำนะครับพลังขึ้นเต่าขั้นสุดยอดแล้วเราก็วางบล็อกลงไปฟุบจะพลังขึ้นเต่าไม่ติดเดี๋ยวพลังขึ้นเต่าไม่ติดนี่ไงพลังขึ้นเต่าติดแล้วครับก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครทำได้ก็กด subscribe ผมด้วยแล้วก็กดไลค์นะครับโอเคขอบคุณครับ